ขอต้อนรับท่านเข้าสู่เล่าเรื่องหลอนณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบทมีบ้านหลังเก่าร้างอยู่หลังหนึ่งบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของครอบครัวหนึ่งครอบครัวนี้ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูก2 คนครอบครัวต้นและก้อยเป็นครอบครัวที่มีความสุขพวกเขารักและดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีพ่อแม่ของต้นและก้อยทำงานเป็นเกษตรกรพวกเขาทำสวนผักและเลี้ยงสัตว์และทำงานอย่างหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวแต่พวกเขาก็ไม่เคยลืมที่จะใช้เวลากับลูกๆของเขาต้นและก้อยเป็นเด็กที่น่ารักและร่าเริงพวกเขารักการเล่นด้วยกันพวกเขามักจะเล่นฟุตบอลและเล่นตุ๊กตาด้วยกันพ่อแม่ของต้นและก้อยก็มักจะเล่นกับพวกเขาด้วยพวกเขามักจะมีความสุขและหัวเราะด้วยกันแต่แล้ววันที่สุดเลวร้ายก็มาถึงครอบครัวต้นและก้อยได้ทานอาหารเย็นด้วยกันพวกเขาพูดคุยและหัวเราะด้วยกันพวกเขามีความสุขมากที่ได้อยู่ด้วยกันหลังจากทานอาหารเย็นเสร็จครอบครัวต้นและก้อยก็เข้านอนพวกเขานอนหลับอย่างมีความสุขและไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปทันใดนั้นไฟก็ลุกไม่ขึ้นจากห้องครัวไฟลุกไม่อย่างรวดเร็วเพราะบ้านหลังนั้นไม่มีระบบดับเพลิงพ่อแม่และลูกทั้ง2 คนไม่สามารถหนีออกมาได้ทันพวกเขาจึงเสียชีวิตทั้งหมดในกองเพลิงการจากไปของครอบครัวต้นและก้อยเป็นโศกนาฏกรรมที่สร้างความเศร้าโศกให้กับทุกคนในครอบครัวและคนในหมู่บ้านชาวบ้านหลายคนยังจำภาพครอบครัวของต้นและก้อยที่มีความสุขและอบอุ่นได้พวกเขายังหวังว่าครอบครัวของต้นและก้อยจะไปสู่ภพภูมิที่ดีหลังจากนั้นหลังจากเกิดไฟไหม้บ้านหลังนั้นก็ถูกทิ้งร้างไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นเพราะพวกเขาเชื่อว่าบ้านหลังนั้นมีผีสิงอยู่ชาวบ้านหลายคนเคยได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากบ้านหลังนั้นบางคนก็เคยเห็นเงาดำๆวิ่งผ่านไปมาเสียงแปลกๆที่ชาวบ้านได้ยินนั้นบางครั้งก็เหมือนเสียงคนร้องไห้บางครั้งก็เหมือนเสียงคนกรีดร้องบางครั้งก็เหมือนเสียงคนหัวเราะเสียงเหล่านั้นมักจะดังมาจากห้องนอนของต้นและก้อยเงาดำๆที่ชาวบ้านเห็นนั้นบางครั้งก็เหมือนเงาคนเดินผ่านบางครั้งก็เหมือนเงาคนยืนอยู่บางครั้งก็เหมือนเงาคนวิ่งผ่านไปมาเงาเหล่านั้นมักจะปรากฏให้เห็นบริเวณรอบๆชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าเสียงแปลกๆและเงาดำๆเหล่านั้นคือวิญญาณของต้นและก้อยที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้วิญญาณของต้นและก็ยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้นเพื่อรอให้ใครสักคนมาช่วยพวกเขาความเชื่อของชาวบ้านเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นทำให้บ้านหลังนั้นกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนหวาดกลัวไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นจึงกลายเป็นบ้านร้างที่ถูกทิ้งร้างไว้กลางหมู่บ้านวันหนึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งประกอบไปด้วยชาย2 คนและหญิง2 คนพวกเขาเป็นวัยรุ่นที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายพวกเขาไปเที่ยวหมู่บ้านนั้นในช่วงปิดเทอมพวกเขาตั้งใจจะไปเดินเล่นและชมวิวธรรมชาติเมื่อพวกเขาเดินผ่านบ้านหลังเก่าร้างนั้น
บ้านหลังนั้นดูเก่าแก่และทรุดโทรมหลังคามุงสังกะสีประตูหน้าต่างผุพังบริเวณรอบบ้านรกร้างเต็มไปด้วยหญ้าและต้นไม้พวกเขาก็รู้สึกอยากเข้าไปสำรวจพวกเขาจึงตัดสินใจเข้าไปข้างในวัยรุ่นกลุ่มนั้นเดินเข้าไปในบ้านร้างบ้านหลังนั้นเงียบสงัดและมืดมิดประตูและหน้าต่างทุกบานถูกปิดตายแสงแดดส่องเข้ามาไม่ถึงภายในบ้านภายในบ้านรกร้างเต็มไปด้วยข้าวของเก่าๆฝุ่นผงจับหนาแน่นกลิ่นเหม็นอับชื้นคลุ้งไปทั่ววัยรุ่นกลุ่มนั้นเริ่มรู้สึกขนลุกพวกเขารู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลาพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากภายในบ้านพวกเขาเห็นเงาดำๆวิ่งผ่านไปมาเสียงแปลกๆที่พวกเขาได้ยินนั้นบางครั้งก็ดังคล้ายเสียงเด็กร้องไห้บางครั้งก็ดังคล้ายเสียงผู้หญิงกรีดร้องบางครั้งก็ดังคล้ายเสียงผู้ชายหัวเราะเงาดำๆที่พวกเขาเห็นนั้นบางครั้งก็มีลักษณะคล้ายเด็กบางครั้งก็มีลักษณะคล้ายผู้หญิงบางครั้งก็มีลักษณะคล้ายผู้ชายบรรยากาศภายในบ้านหลังนั้นช่างน่ากลัววัยรุ่นกลุ่มนั้นรู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกตามหลอกหลอนโดยวิญญาณร้ายพวกเขาเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ริมหน้าต่างเงาผู้หญิงคนนั้นสวมชุดสีขาวใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศกวัยรุ่นกลุ่มนั้นเริ่มกลัวพวกเขาพยายามจะวิ่งออกจากบ้านแต่พวกเขากลับวิ่งหนีออกจากบ้านไม่ได้ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังดึงพวกเขาไว้วัยรุ่นกลุ่มนั้นเริ่มร้องไห้พวกเขาร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงพวกเขาเลยทันใดนั้นเองวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เสียงนั้นดังมาจากห้องนอนของต้นและก้อยวัยรุ่นกลุ่มนั้นจึงเดินไปที่ห้องนอนของต้นและก้อยพวกเขาก็เปิดประตูห้องนอนเข้าไปในห้องนอนนั้นพวกเขาเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาเงาผู้หญิงคนนั้นสวมชุดสีขาวใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศกวัยรุ่นกลุ่มนั้นรู้ทันทีว่าเงาผู้หญิงคนนั้นคือวิญญาณของแม่ต้นและก้อยวิญญาณของแม่ต้นและก้อยบอกกับวัยรุ่นกลุ่มนั้นว่าเธอไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้เธอต้องวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้เพื่อรอให้ใครสักคนมาช่วยเธอวัยรุ่นกลุ่มนั้นสงสารวิญญาณของแม่ต้นและก็อย่างมากพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะทำบุญให้กับวิญญาณเหล่านั้นวัยรุ่นกลุ่มนั้นทำพิธีขอขมาด้วยโดยใช้ดอกไม้ธูปเทียนและบทสวดมนต์พวกเขาอธิษฐานขอให้วิญญาณของแม่ต้นและก้อยให้อภัยพวกเขาขอโทษสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำลงไปวัยรุ่นกลุ่มนั้นจุดเทียนไว้ที่หน้ารูปภาพของต้นและก้อยพวกเขานั่งลงบนพื้นและเริ่มสวดมนต์พวกเขาอธิษฐานเพื่อขอให้วิญญาณของต้นและก้อยให้อภัยพวกเขาขอโทษสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำลงไปวัยรุ่นกลุ่มนั้นร้องให้ขณะที่พวกเขากำลังสวดมนต์พวกเขารู้สึกเสียใจสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำลงไปพวกเขาอยากให้วิญญาณของต้นและก้อยมีความสุขหลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วพวกเขากล่าวคำขอโทษครั้งสุดท้าย
วัยรุ่นกลุ่มนั้นรู้สึกโล่งใจ หลังจากทำพิธีขอขมาด้วย พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณของต้นและก้อยได้ให้อภัยพวกเขาแล้ว พวกเขารู้สึกผิดที่พวกเขาเข้ามายุ่งกับบ้านหลังนี้ และรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับต้นและก้อย พวกเขาจินตนาการถึงแม่ต้นและก้อยที่ยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ เพื่อรอให้ใครสักคนมาช่วยพวกเขา พวกเขาพยายามที่จะสื่อสารกับวิญญาณของแม่ต้นและก้อย พวกเขาพยายามที่จะขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น และพวกเขาเชื่อว่าถ้าพวกเขาสามารถช่วยวิญญาณของแม่ต้นและก้อยได้สำเร็จ พวกเขาก็จะรู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง หลังจากนั้น วัยรุ่นกลุ่มนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงแปลกประหลาดจากบ้านหลังนั้นอีกเลย เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ เพราะอาจเกิดอันตรายได้อย่างไรก็ตาม การทำบุญให้กับวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะจะช่วยให้พวกเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่